เอาจริงๆเนื้อหากับตัว Product ก็ผมก็งงๆนะมันซาวด์ไม่เหมือน Body Slam เท่าไรแต่ผมนึกไม่ออกว่ามันเหมือนอะไรนะใครดูหน้าเธอแล้วนึกถึงใครบางคนมั่งอะใช่ไหมล่ะกูแบบโอ๊ยอะไรวะเนี่ยสวัสดีครับยังลุงครับวันนี้กลับมากับ Body Slam นะครับ2เพลงนะตามปกก็คือเรื่องของเรื่องคือเอ่อได้เห็น MV คำถามนะครับตัวล่าสุดของ Body Slam ที่ออกมาเมื่อวันที่16เนี่ยก็ชอบแหละนะครับไปเซอร์ไพรส์ตอนสุดท้ายหน่อยว่าโอเคมันก็เป็นงานจะเรียกว่างานสปอนก็ได้แหละนะครับก็คือทำกับ Lottery Plus เนาะซึ่งเอาจริงๆเนื้อหากับตัว Product ก็ผมก็งงๆนะทำไมถึงอาจจะเป็นการสร้างแบรนด์ Image หรือ whatever ก็แล้วแต่มันก็แปลกๆอยู่อันนี้ช่างมันก่อนเรื่องคือชอบครับก็คืออย่างน้อยก็ยังเป็นงานของ Body Slam เนาะแล้วก็เป็นงานของ Body Slam ที่มีเนื้อหาดีอย่างที่ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับดนตรีในส่วนตัวผมว่ามันแปลกหูนิดๆมันซาวไม่เหมือน Body Slam เท่าไหร่แต่ผมนึกไม่ออกว่ามันเหมือนอะไรนะเอาจริงๆแต่โดยตัวเนื้อหากับจะบอกว่าโทนก็ไม่ใช่มันก็เลยพาไปนึกถึงอีกเพลงหนึ่งที่ออกมาเมื่อสักปีที่แล้วมั้งใช่ไหมฮะปรากฏการณ์ผีเสื้อที่ทำกับโจอี้ภูวสิทธิ์ก็เลยเรียกว่าเอามาชวนดูกันอีกรอบแล้วกันอันนี้เอาจริงๆคือในส่วนของโปรดักชันโดยเฉพาะในส่วนของคำถามเนี่ยงาน MV ไม่ได้มีอะไรเด่นมากมายนะครับแต่ว่าก็ดูเพลินแล้วก็มีหลายอย่างที่แบบดูแล้วผมก็มันก็อดคิดไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่เป็นไรเรียกว่ามาชวนกันดูแล้วกันนะครับไปอันแรกนะครับคำถาม Body Slam นะเครดิตก็เหมือนเดิมครับเนื้อร้องทำนองนะครับก็เป็นทีม Mango เนาะก็เป็นคนเขียนก็ทำกันมาตลอดนะครับเนื้อร้องจะเป็นคุณป้อมสุรชัยเนาะแล้วก็ส่วนของทำนองเนี่ยเป็นพี่หมู Big Ass นะครับเรียบเรียงก็โดย Body Slam นะครับแล้วก็ทีม Mango นะนอกนั้นไม่ได้บอกอะไรมากก็เหมือนเดิมครับ Produce ก็คือพี่ออฟ Big Ass นะครับอัดที่การดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาสเตอร์ที่ Sterling Sound New Jersey อันนี้เป็นห้องเป็น mastering engineer ที่ทำกับ Body Slam มาหลายเพลงแล้วล่ะนะครับถ้าลงไปดูเครดิตในหลายๆเพลงก่อนหน้านี้ก็จะเห็นชื่อนี้อยู่นะครับเพลงนี้ mix ที่เมืองไทยนะครับมีอะไรล่ะไม่มีอะไรละไปดูกันเลยดีกว่าอันเนี้ยดูแล้วตลกนิดๆคือก็เป็นการนอนลอยที่เหมือนเด็กในท้องแม่พอสมควรอาจจะเป็นความตั้งใจนะแต่ส่วนหนึ่งก็ดูตลกนิดนึงเนี่ยเอาจริงดนตรีซาวตั้งแต่ช่วงต้นเลยเปิดอินโทรมาผมไปนึกถึงจะบอกว่าโปเตโต้ก็ไม่ใช่แต่ก็มีความคล้ายคือซาวไม่ค่อยนึกถึง Body Slam เท่าไหร่แต่ว่าชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่าแค่ซาวมันไม่คุ้นหูกับ Body Slam แค่นั้นเองมีเพียงความมุ่งมั่นในใจที่ใช้แทนคำตอบทุกครั้งที่มีคำถามว่าสิ่งที่เฝ้าถามปลายทางอยู่ตรงไหนค่ำคืนที่ลมฝนกระหน่ำคำถามยังคอยฉุดวันนี้ฉันควรหยุดดีไหมแต่ทุกแรงนิ้วรั้งยิ่งแพ้ความเชื่อในใจที่มันไม่เคยสั่นคลอนน้องผู้หญิงที่เล่นเป็นตัวเอกตอนเด็กนะครับใครดูหน้าเธอแล้วนึกถึงใครบางคนมั่งฟ้าไปกลางพายุไม่หยุดยั้งปีกบางๆยิ่งฝืนบินไปร่วงลงมาจากตาเนี่ยเป็นตาที่แปลกแล้วก็นึกถึงมีใครนึกถึงเชอปรางมั้งดวงตาที่เอเลี่ยนหน่อยๆแมวนิดเนี่ยเอกลักษณ์มากฟ้าสักกี่ครั้งแต่ฉันก็ไม่เคยทอดใจสองมือยังมีแรงเหลือพอให้เอื้อมไปไขว่คว้าส่งเท้ายังก้าวต่อไปสู่ปลายฟ้าเหยียบไปบนขวากน้ำที่มันรออยู่ให้รู้ว่าฉันยังศรัทธาสองตามองไปมีห
เธอคือคำตอบในใจฉันหยัดยืนเพื่อความฝันไม่แสนไกลคำถามและท้าทายไม่สำคัญฉันยืนยันด้วยหัวใจรอยยิ้มทุกครั้งของเธอคือพลังที่ส่งถึงใจทุกครั้งที่ฉันได้มองมันมีคุณค่ามากมายอยากใช้ทุกๆนาทีทำให้เธอมีความสุขอย่างนี้ตลอดไปสองมือยังมีแรงเหลือพอให้เอื้อมไปไขว่คว้าสองเท้ายังก้าวต่อไปสุดปลายฟ้าเหยียบไปบนขวางน้ำที่มันรออยู่ให้รู้ว่าฉันยังศรัทธาสองตามองไปมีหนึ่งหัวใจที่ แล้วพอโตขึ้นมา ผมไม่แน่ใจว่าดาราสองคนเนี้ยเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่ารูปหน้าคือโตมาแล้วมันใช่เลย แล้วก็เอกลักษณ์ของดวงตาก็ถึงแม้มันจะชัดน้อยกว่าน้องคนเด็กกันนะ ยืนยันก็เพราะเธอคือคำตอบในใจฉันหยัดยืนเพื่อความฝันไม่แสนไกลคำถามและท้าทายไม่สำคัญฉันยืนยันด้วยหัวใจถ้ายิ้มเมื่อกี้เชอปรางแท้ๆเลยอ่ะใช่ไหมล่ะ รอไปกลางพายุไม่หยุดยั้งปีกบางๆยังฟื้นบินไป แล้วอยู่ดีๆเชอปรางกลายเป็นพิมมา ก็แบบโอ๊ยอะไรวะเนี่ยคือเหมือนจริงๆเหมือนมากดูดิ ร่วงลงมาจากฟ้าสักกี่ครั้งแต่ฉันก็ไม่เคยถอดใจสองมือยังมีแรงเหลือพอให้เอื้อมไปไขว่คว้าสองเท้ายังก้าวต่อไปสู่ปลายฟ้าเหยียบไปบนขวางน้ำที่มันรออยู่ให้รู้ว่าฉันยังศรัทธาสองตามองไปมีหนึ่งหัวใจที่ยืนยันก็เพราะเธอคือคำตอบในใจฉันหยัดยืนเพื่อความฝันไม่แสนไกลคำถามและท้าทายไม่สำคัญฉันยืนยันด้วยหัวใจโอ้ พิมมาไหมพิมมาพิกซี่ไหมอ่ะ หยัดยืนเพื่อความฝันไม่แสนไกลคำถามที่ท้าทายคือพลังขอไว้ไม่ดังหัวใจ ขอบคุณเชื้อไฟแห่งแรงบันดาลใจนะครับอาจารย์มิ้งพิรดานะถ้าใครจำได้อาจารย์มิ้งพิรดาคือคนที่ได้แฟนพันธุ์แท้อพอลโลนะแล้วที่น่าเสียดายกว่านั้นคือส่วนหนึ่งคืออาจารย์มิ้งควรจะได้ร่วมโครงการตอนนั้นน่าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นของ X เนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด X Space Apollo อะไรสักอย่าง Academy อะไรเงี้ยแต่เรื่องของเรื่องคือบริษัทที่ทำกระสวยอวกาศหรือว่ายานอวกาศลำนั้นเนี่ยที่เป็นโครงการทำอยู่ครับล้มละลายฮะ โครงการพับไปอาจารย์ก็เลยไม่ได้ไปร่วมไม่ได้ไปท่องอวกาศจริงๆซึ่งโครงการนั้นน่าจะเป็นโครงการที่เหมือนแบบเหมือนได้ออกไปที่ออร์บิทหน่อยหนึ่งแล้วกลับเข้ามาอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างน้อยก็คือเรียกว่าได้ออกไปแตะสเปซนะครับแต่ว่าก็เสียดายที่มันไม่ได้เกิดขึ้นแต่อาจารย์ก็ยังก็อะไรยังก้าวตามฝันอยู่นะครับยังใช้วิชาความรู้เป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาลัยนะครับตอนนี้เรียกว่าเป็นคนเดียวที่เคยมีชื่ออยู่ว่าจะได้ไปแล้วยังไม่ได้ไปนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจที่เจ๋งดีครับมีเพียงความมุ่งมั่นในใจที่ใช้แทนคำตอบทุกครั้งที่มีคำ ผมมาสะดุดตรงเนี้ยเพิ่งเห็นว่าเป็นลอตเตอรี่พลัสคือไม่ได้บอกลอตเตอรี่พลัสไม่ดีนะผมแค่งงคอนเซปต์ระหว่างกันคุณลากล้าตามความฝันหรือยังแล้วเป็นลอตเตอรี่พลัสคือฝันว่าจะถูกหวยนี่เหรอคืออย่าเพิ่งยอมแพ้ซื้อไปเรื่อยๆจะได้ถูก
ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ผมก็ซื้อหวยแต่ว่าคือยังไงนะอดคิดไม่ได้อ่ะ anyway จบไปครับโอเคนั่นแหละก็พอดูแล้วก็พานกลับไปนึกถึงเพลงเรียกเพลงเก่าก็มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะของบอดี้สแลมอีกเพลงหนึ่งคือปรากฏการณ์ผีเสื้อน่าจะสัก 2-3 ปีแล้วใช่ไหมปีอะไรนะ2023 2-3 ปีใช่นะครับเป็นเพลงที่ทำกับโจอี้ภูวสิทธิ์นะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ออกมาตอนนั้นแล้วผมชอบมากเพราะว่าซาวบอดี้สแลมซึ่งซาวบอดี้สแลมเนี่ยเป็นซาวที่เวลาที่ไปอยู่กับเพลงที่มีเมโลดี้ไทยๆมันกลืนง่ายมากเลยตั้งแต่ตอนที่ทำพิทฮอดใช่ไหมหรือทำเพลงที่มีเสียงแอดหรือคราวนี้มีเสียงพินเข้ามาซึ่งมันเบลนสวยตลอดเลยปรากฏการณ์ผีเสื้อนะครับอันนี้คำร้องเป็นตูนเขียนเองนะเอาใหม่ทำนองตูนเขียนเองนะครับแต่เนื้อร้องเป็นคุณโปนะครับก็ทีมแมงโก้นั่นแหละนะครับแล้วก็ในส่วนของการโปรดิวซ์นะครับก็จะเป็นคุณออฟพิกแอสเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้เนี่ยไปมิกซ์กับจอห์นสไปเกอร์นะครับจอห์นสไปเกอร์อยู่ที่อเมริกาเนาะผมไม่แน่ใจว่าเบสอยู่ตรงไหนแต่ว่าเป็นหนึ่งใน mixing engineer แล้วก็เป็นมือเบสจำชื่อวงแกไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเคยเข้าชิง Golden Globe มั้งนี่ผมไม่ชัวร์พอดีเปลี่ยนยังไม่ได้ไปหาดูนะครับแล้วก็มาสเตอร์ที่ Sterling Sound อย่างที่ว่านะมาสเตอร์ริงที่เดียวกันย้อนกลับไปปี 2023 ไปดูปรากฏการณ์ผีเสื้อกันดีกว่าอันนี้ MV สวยครับแต่ก็คือเป็น MV ที่ก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเป็นความสวยเท่เนาะเป็นเหมือนลายซิงค์ซะส่วนมากนะครับไปเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยคือขึ้นมา 3-4 โน้ตรู้เลย Body Slam อันนี้คือซาวด์ Body Slam ชัดๆเลยคือปีกสวยของมันเมื่อไรมันจะมีแรงบางเบากระทบให้โลกเปลี่ยนได้ทฤษฎีบอกไว้โยงใยสสารในเกี่ยวพันจากสิ่งเล็กน้อยหนึ่งส่วนเล็กๆมันก็มีพลังเหมือนกันออกไปทำให้โลกสะเทือนด้วยปีกบางๆใช้หัวใจนำทางต่อให้ปลายจุดหมายเลือนลางก็ทำต่อไปทุกวันไม่มีความใฝ่ฝันอะไรที่ในส่วนของภาพเนี่ยสังเกตนะทั้ง2 MV ทำเป็นซีนีมาสโคปก็คือเป็น 21:9 ทั้งคู่นะแต่ว่าอันเนี้ยเขายัดลงมาใน Letterbox นะก็คือมันมีกรอบใหญ่ที่เป็นกรอบดำบนล่างที่จะเป็น Full HD เนาะแล้วก็แต่ส่วนอันเมื่อกี้คำถามคือทำมาเป็น 21:9 เลยซึ่งพอมาดูในจอที่เป็นไวด์สกรีนธรรมดามันติดดำอยู่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหมือนเฟรมมิ่งมันก็เลยจะต่างกันนิดหน่อยใหญ่เกินใจจึงมาฟังดูบ้าบอสักวันหนึ่งเชื่อมันมากพอโลกคงจะสะเทือนทั้งไปไปตามฤดูจะร้อนหรือหนาวเพียงใดไปมาก็ยังไปได้ฝันต้องการเปรียบดวงดาวฝันต้องการจะบินบนฟ้าไกล
มันกลมนะคือหมายถึงว่าสองโทนที่มันอยู่ด้วยกันน่ะมันกลมมากแล้วก็เอ่อต้องบอกว่าลายกีตาร์ของยอดอะเขามักจะมีลูกลิกที่เหมือนวนน่ะเป็นลูกที่เล่นซ้ำๆพยายามจะพูดให้ฟังง่ายๆนะเป็นเลขแล้วพอมันไปอยู่กับพินซึ่งชอบมีลูกที่วนอย่างนั้นเหมือนกันอะแล้วมันพอดีดีจังเลย โลกสะเทือนด้วยปีกบางๆใช้หัวใจนำทางต่อให้ปลายจุดหมายเลือนลางแค่ทำต่อไปทุกวันไม่มีความใฝ่ฝันอะไรที่ใหญ่เกินจะ ส่วน MV เนี่ยอันเนี้ยเป็นงานศาสตร์ทุกอย่างใส่เข้ามาคือหมายถึงว่าก็จะทั้ง MV ก็จะเป็นเลเยอร์นะก็จะมีบางอย่างเป็นเลเยอร์ซ้อนอยู่ข้างหน้าแล้วก็เป็นบอดี้สแลมกับโจอี้ลายสิงห์อยู่ข้างหลังพร้อมกับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาต่างๆนานาก็เป็นโมชั่นเท่ๆอะไรเงี้ยแต่คือตัดแบบที่เอาจริงๆคือด้วยความที่มันก็ไม่ใช่เพลงป๊อปขนาดนั้นมันไม่ได้ต้องแบบคัตออนบีทอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันก็ใส่เข้ามาเรื่อยอ่ะคือมันเป็นรูปของโลกจักรวาลโลกธรรมชาติเงี้ยวนๆไปซึ่งไม่ได้มีข้อเสียอะไรแค่มันก็มีแค่นั้นจริงๆอ่ะดูมันนะแต่ไม่ได้มีอะไรให้ไม่ได้มีภาพอะไรให้ต้องติดตามดูถึงแม้ฟังดูบ้าบอสักวันหนึ่งเชื่อมันมาพอโลกคงจะสะเทือนทั้งใบโลกมันจะสะเทือนแค่ไหนปรากฏการณ์ผีเสื้อครับ featuring โจอี้ภูวสิทธิ์แค่นั้นเลยวันนี้แค่นั้นเลย2อันนะครับ2 MV คือฟังอันหนึ่งแล้วนึกถึงอีกอันหนึ่งก็เลยชวนกลับไปย้อนดูกันดีกว่าเพราะว่าเอาจริงๆคือปรากฏการณ์ผีเสื้อเนี่ยออกมาตั้งแต่ปี2023ปลายปีเนี่ยจนตอนนี้แค่5ล้านกว่าวิวเองนะครับเป็นเพลงที่จริงๆเป็นเพลงที่ดีนะเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆอีกเพลงหนึ่งแล้วก็เล่นสดมันมากเวลายิ่งโดยเฉพาะถ้าได้โจอี้ขึ้นไปเล่นด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของคำถามก็เป็นเพลงใหม่ที่ดีในซาวด์ที่เปลี่ยนไปนะครับไม่รู้เหมือนกันใครรู้สึกยังไงลองแชร์กันข้างล่างหน่อยผมนึกไม่ออกเหมือนกันว่าผมบอกว่าซาวด์เหมือนซาวด์คล้ายๆโปเตโต้แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวก็ไม่ผมนึกไม่ออกจริงๆคือตอนนี้ผมยังนึกไม่ออกว่ามันคือซาวด์อะไรนะครับใครนึกอะไรออกรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์กันข้างล่างนะนอกนั้นไม่มีอะไรนะครับMV ทั้ง2อันนึงก็เป็น MV ที่มีสตอรี่หน่อยนะแต่ก็เป็นสตอรี่ที่ไม่ได้ต้องตามยากมากนักนะครับเข้าใจง่ายๆอีกอันก็คือไม่มีสตอรี่เลยก็เป็นความเท่นะอย่างหนึ่งของ MV ผมชอบอย่างหนึ่งนะคือถ้า MV จะมีสตอรี่ผมชอบผมว่าผมเคยพูดไปแล้วแหละก็คือถ้า MV มีสตอรี่แล้วมันไม่ต้องการเข้าใจคำพูดหรือมันเป็นแค่คำพูดสั้นๆมันโอเคสิ่งที่ผมจะไม่ค่อยชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ MV ที่มี dialog เยอะแล้วทำตัวหนังสือให้อ่านข้างล่างเวลาที่ตัวละครใน MV พูดอะไรสักอย่างแล้วมีตัวหนังสือให้อ่านข้างล่างเพราะว่ากลายเป็นว่าเราต้อง process เหมือนถ้าตั้งใจฟังนะมันกลายว่าเรา process พาร์ทที่เป็นคำพูดที่เป็นภาษาเนี่ย2อันพร้อมกันคือเพลงเราก็จะฟังอ่านเนี่ยเราก็ต้องไปอ่านคำพูดด้วยซึ่งมันดึงความสนใจกันไปกันมาแล้วมันก็หลุดทั้งคู่จริงๆแล้วผมไม่เคยดู MV ที่มีคำพูดข้างล่างในขณะที่ฟังเพลงแล้วสามารถ enjoy พร้อมกันได้2อย่างมันไม่ได้เลยนะครับมันอาจจะเป็นสมองผมที่มัน process ไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมรู้สึกอย่างนั้นเสมอนะครับอันเนี้ยไม่มีซึ่งดีครับแล้วก็เป็นเนื้อหาที่เข้าใจง่ายแต่ก็ยังสามารถให้แรงบันดาลใจได้นี่เป็นสิ่งที่ชื่นชมนะครับ
MV ไม่เคยให้เครดิตไว้นะครับว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนแต่งใครเป็นคนกำกับหรืออะไรยังไงนะแต่ก็ชื่นชมไปโดยรวมแล้วกันนะครับในแง่ของเป็นผลงานของ Genie Records ทั้งคู่นะโอเคครับผมแค่นั้นแหละวันนี้ค่อนข้างผมว่าผมน่าจะทำได้ค่อนข้างสั้นพอสมควรนะใครคิดเห็นยังไงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือมีอะไรที่รู้สึกอะไรยังไงก็อยู่ไว้ข้างล่างนะครับตรงคอมเมนต์นะแล้วก็ใครจะซับไว้ก็ยินดีนะครับโอเคตามนั้นไปละสั้นๆบาย